สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งการ reaction นะครับผมโอมาซันชัยไนท์ EP ที่13นะครับผมหรือ Love and Night EP ที่13นะครับผมเรื่องนี้เหมือนกับถูกยืดขยายออกไปนะครับผมตอนนี้น่าจะสัก17หรือ18ตอนแล้วแหละตอนนี้เราก็เกินครึ่งทางมาสักประมาณหนึ่งแล้วตอนนี้เรื่องกำลังเข้าสู่ช่วงเข้มข้นเลยนะครับ EP ก่อนนี่คือพ่อแม่ของตัวเรนนะครับผมแล้วก็ตัวของคิมเนี่ยเขาเสียไปนะครับผมเพราะอุบัติเหตุเนาะซึ่งมีคนจงใจทำนะครับก็คือนั่นดร.สู่ขวัญนั่นเองนะฮะก็คือต้องรอดูกันต่อนะครับว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วเนี่ยตัวเรนจะเป็นยังไงนะครับเรนจะรอดหรือเปล่านะครับผมแล้วเรนหายไปไหนและมีนักบินคนหนึ่งที่เป็นผู้ร้ายเนี่ยหายไปด้วยหรือเปล่าแล้วเขาหนีไปไหนด้วยกันเขารอดมาได้ยังไงนะครับผมน่าติดตามมากนะครับผมแล้วคิมจะไปช่วยพี่ยังไงนะคะแต่ดร.สู่ขวัญวันนี้เขาจะมาแผลงฤทธิ์อะไรนะครับผมเดี๋ยวรอมาดูกันก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณก่อนนะครับผมทาง News Infinity Entertainment นะครับผมแล้วก็ทาง AS Play ที่อนุญาตทำเรชั่นได้นะครับไปดูเลยครับผมกับ EP 13ครับผม Oh My Sunshine Night ครับหรือ Love at Night ครับผมไปเลย EP นี้ชื่อตอนว่า Loneliness นะครับผมหรือความเหงาไปความเหงาความโดดเดี่ยว14 กุมภานุ่นไปดูดาวด้วยกันนะนั่นรถตู้ดร.สู่ขวัญไม่ได้ไปเส้นลำปางนี่ครับทำอะไรทุกอย่างสิลาก่อน จะไปถามหาพี่เล็กความเดียวดายคนนี้ก็คือพอกันเลยพ่อพอรู้ว่าตอนนี้แกรู้สึกยังไง แกมันก็คนเหมือนกัน มีสิทธิ์ที่จะเสียใจได้ แต่หน้าที่ของเราตอนนี้ คือต้องปกป้องคนหนูรอง ถ้าแกเป็นแบบนี้ซะเอง แกจะไปปกป้องใครได้ ถึงจะมีแค่1%มันก็คือความหวังของเราไม่ใช่เหรอลูก เลนต้องรอดลูกเขาต้องกลับมาคู่กับหนูลูกตอนนี้คุณหนูรอง มีอาการเลือดข้างในสมอง แต่ด้วยสภาพร่างกายของคุณหนูรองตอนนี้บทละครมากไม่พร้อมที่จะเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ขนาดนั้น มันส่งผลทำให้ความทรงจำบางส่วนหายไป รวมถึงการประมวลเรื่องราวต่างๆอาจจะช้าลงไปบ้างคงต้องปล่อยให้เวลาเป็นตัวช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นในเร็วที่สุดครับส่วนเรื่องคุณหนูใหญ่ เดี๋ยวพ่อจะโทรไปคุยกับผู้ว่าเชียงรายเผื่อว่าท่านจะช่วยอะไรได้บ้างครับพ่อถ้าคุณหนูใหญ่รอดกลับมาความรักของเธอมันจะเป็นไปได้ลูกเร็วลูกจำได้ใช่ไหมอ่ะ
มาก เราไม่มีใครแล้ว เราไม่เหลือใครแล้วซัน เราไม่เหลือใครแล้ว ใจดีๆไว้ก่อนนะคิม จะต้องไม่มีใครเป็นอะไรอีก น้องโอมเนี่ยน่าสงสารจัง บัตเลอร์ มันเกิดอะไรขึ้น คือเรียนตรงๆนะครับ ผมเองยังไม่อยากจะเชื่อเลยครับ เล่น ว่า ละคร จะ มา เกิดเรื่อง ก แบบนี้ขึ้น อะสุพรรณหงษ์ไหม มันเกิดขึ้นเร็วมาก ไม่มีใครทำใจทันหรอก แล้วเลนล่ะ ได้ข่าวว่ายังไม่พบ ทางนู้นเขาจะจัดการยังไง ทางการกำลังช่วยกันออกตามหานะครับ แต่เผอิญว่ามันเป็นป่าดงดิบแล้วก็ทึบมาก ต้องเดินเท้าเข้าไปอย่างเดียว แล้วแบบนี้เราจะทำยังไง ดรกลับมาได้ยังไงครับ คือฉันนัดเพื่อนไว้ที่ลำปาง แล้วก็แยกกันที่วิลล่าที่เชียงราย แล้วฉันก็ตรงกลับมาที่กรุงเทพเลย ไม่งั้นนะ ฉันอยู่บนเครื่องด้วย แล้วครับ แล้วคิมหันเป็นยังไงบ้าง คุณหนูรองก็ตอนนี้ไม่เป็นไรมากแล้วครับ แต่สภาพจิตใจย่ำแย่มากเขาคงไม่คิดนะครับว่า จะเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้พร้อมๆกัน มันเลิกสันติต้องสงสัยนางสิ แล้วก็พี่ชายที่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นั่นสินะ ถ้าคิดในแง่ดีก็คิดซะว่าเขาไปสบายแล้ว พ่อแม่ลูก จะได้ไม่ต้องแยกออกจากกัน คำพูดเธอมันน่าสงสัยนะ มันดูไม่มีความเสียใจใดๆโอ้โห เสียใจด้วยนะ นัตราชด้วยเลย เอาให้นัตราชด้วย ขอบคุณครับ เธอไม่เป็นอะไรมากใช่ไหม ผมไม่เป็นไรครับ ดีแล้วแหละที่เธอไม่เป็นอะไร พออารู้ข่าวเนี่ย อาก็เป็นห่วงเธอมากเลยนะ มันร้ายนะ พายุ ดูแลคิมหันให้ดี ถ้าเป็นอะไรไปอีกคนเนี่ย แย่แน่ แล้วมาสั่งอะไรสั่งพายุด้วยนะ ไม่ได้สั่งปัดเลือดสันติ ผมจะดูแลคุณหนูรองอย่างใกล้ชิดครับ ๆ ขอบใจมากพายุ บัตเลอร์ เหนื่อยกันหน่อยนะ ครับ แสดงว่าตัดหลอก ดรสุขวัญไม่รู้จักสัน ฉันไปก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้จะมาใหม่ ครับดร แล้วร่างของคุณคชาเนี่ย เราจะชันสูตรที่นี่เลยหรือเปล่า ครับ เห็นตำรวจเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เขาอยากจะพิสูจน์ให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงความเห็นว่ามันเกิดจากอุบัติเหตุ ก็ต้องให้เป็นไปตามระบบแหละเนาะ ส่วนเรื่องธุรกิจของคุณคชาทั้งหมดเนี่ย คิมหันเขาจะบริหารไหวเหรอ แต่คุณเรนยังไม่เจอนะครับ ส่วนเรื่องนี้เราคงไว้คิดกันต่อไปนะครับ แต่สำหรับตอนนี้ เรายังไม่อยากจะจัดการอะไรทั้งนั้น ไม่ใช่อะไรหรอกนะ ที่พูดเนี่ยก็เป็นห่วง เพราะถ้าพรุ่งนี้ข่าวออกไป รับรองเลยว่าหุ้นบริษัททั้งหมดของการกลุ่มกรุ๊ปเนี่ยระสำระสายแน่
ฉันเข้าใจพวกเราทุกคนนะคะ แต่พวกนักลงทุน คู่ค้านักธุรกิจทั้งหลายเนี่ยเขาจะเข้าใจเหมือนพวกเราหรือเปล่านั้นมันก็คนละเรื่องนะคะ ขอบคุณมากนะครับที่เป็นห่วง ฉันก็เป็นหุ้นส่วนของคุณคชามานาน ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยเนี่ย ก็บอกได้นะคะ ครับ พายุ นายดูแลคิมหันดีๆนะ เพราะนายจะเหนื่อยอีกเยอะ ครับ พูดเหมือนกับว่า เป้าหมายต่อไปคือคิมหัน คงอยู่เฝ้าคุณหนูรองต่อที่นี่อ่ะ ขอบใจพวกนาย2 คนมากนะ ครับพี่พายุ ชุน พี่เลนของนายจะต้องไม่เป็นไร นายไม่ต้องกังวลนะ ครับ ผมก็หวังว่าผมนั้น ตอนนี้ คุณหนูรองต้องการกำลังใจ พี่ฝากซันด้วยนะ ถูกฝากทุกคน นายเป็นคนแรก ที่คุณหนูรองยอมร้องไห้ด้วยได้ คนจะปกป้องคิมไม่ใช่ พี่วิว พายุ ครับ หรอก นี่จ้ะน้องสั้น งั้น จ้ะ พวกผมกลับก่อนนะครับพี่ประยุ น้องฟันน้องซัน ถ้ามี จะ อะไร สร้างป้าจะสู่ขวัญเอง รบกวนส่งข่าวมาด้วยนะครับ ได้ดิเดี๋ยวฉันจะส่งแต่ข่าวดีๆไปให้นะ ขอบคุณมากนะครับ มากนะครับพี่พายุ ครับพ่อ พรุ่งนี้พ่อขอเปลี่ยนห้องพักไปห้องใหม่ให้แล้วนะ ข้างล่างและข่าวเต็มไปหมด ครับพ่อ ถ้ามีอะไร โทรหาพ่อได้ตลอด บัตเลอร์ผู้ซื่อสัตย์เป็นหน้าที่ของบัตเลอร์แล้ว มีการจองกลับมาพร้อมกัน4 ท่าน แล้วทำไมด็อกเตอร์กลับมาก่อน ทำไมด็อกเตอร์เปลี่ยนแผนการบินกระทันหัน ฉลาดมาก แปลก ฉลาดมากฉลาดมาก มันต้องมีสักที่ที่มีการจองห้องพักไว้ ชีวิตที่แข็งแรงเนี่ย ก็ต้องอยู่ต่อไป ส่วนชีวิตไหนที่อ่อนแอ ก็ต้องกำจัดทิ้ง ฉันจะเก็บไว้ทำไม จะฆ่าคิมด้วยเหรอ ทางนู้นส่งข่าวพี่เลนมาบ้างหรือยังครับ พี่พายุ ยังครับ แต่ผมตามข่าวอยู่ตลอดนะครับ ขออนุญาตครับ มีเพื่อนคุณหนูรองมาเยี่ยมนะครับ คิม แกเป็นไงบ้างอะฉันเป็นห่วงแกแทบแย่เลย ดีนะที่ซันส่งมาบอกฉันเมื่อคืนอะ ฉันไม่เป็นไรอ่ะ ฉันดีขึ้นแล้ว
ใจนะ เขาไม่ร้องให้ใครเห็นเลยเนาะ ขอบคุณทุกคนมากนะ ที่มาเยี่ยมฉันนะตอนนี้ฉันโอเคแล้วล่ะ แกแน่ใจนะคิม พ่อคุยกับทางโรงพยาบาลแล้วนะ ว่าพ่ออยากจะเก็บร่างของทั้งสองไว้ก่อน พอทุกอย่างเรียบร้อย ค่อยทำพิธีทางศาสนาต่อ พ่อมีอะไรหรือเปล่าครับ พ่ออยากจะเก็บร่างของท่านทั้งสองไว้ เป็นหลักฐานพิสูจน์ ถ้าสิ่งที่พ่อคิดเป็นความจริง เรื่องของคุณหนูใหญ่ก็ยังไม่เรียบร้อย บางทีเรื่องนี้เนี่ย มันอาจจะมากกว่าเป็นอุบัติเหตุ พ่อหมายถึง เราจะคุยเรื่องนี้กันต่อนะแต่ไม่ใช่ที่นี่ ครับ ตอนนี้หน้าที่ของแกก็คือ ดูแลและก็ปกป้องคุณร้องให้ดีที่สุด อย่าให้คลาดสายตา พ่อกำลังคิดว่า คุณหนูร้องอาจจะตกอยู่ในอันตราย ขณะที่ทางป่าไม้จังหวัดเชียงรายและตำรวจในพื้นที่ระดมกำลังเร่งตามหานายวสันต์กันอยู่ครับ แต่เบื้องต้นยังไม่พบร่องรอย อือหือ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เขียว เป็นไง สด บ้าง สะ คะ พรั่ง คิมหัน มาก ดีขึ้นแล้วนะครับ หายไวๆนะจ๊ะ กุหลาบแดงสดด้วยอะ ครับ คือกุหลาบที่ตัดมาฝาก ช่วย ยังไม่ได้ข่าวอะไรของเลนเลยเหรอ ยังไม่มีครับดร แย่หน่อยนะ ไม่มีใครจัดการทุกเรื่องให้คิมหันเลย นอกจากบัตเลอร์คนเดียว ผมไม่มีญาติที่ไหนนี่ครับ อาสันติเอง ก็เปรียบเสมือนญาติของผมคนหนึ่ง ขอบคุณมากครับ ครับ งั้นเราไปก่อนนะ เดี๋ยวพวกเรากลับกันนะ ไม่เดี๋ยวจะมาหาอีก สู้ๆนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ย้ายมาที่นี่ก็ไกลหูไกลตาสื่อ ปลอดภัยดีนะคะ ครับ แล้วผมก็หวังว่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคุณหนูร้อง เรายังไม่ได้ข่าวพี่เลเลยนะครับนะ ยังครับ แต่ผมขอเพิ่มทีมประดาน้ำแล้วนะครับ เพราะว่าแถวนั้นเนี่ยมีน้ำตกใหญ่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุครับ อ๋อเป็นไปได้ว่าเรียนกระโดดลง รอบคอบ น้ำตก ดีนะคะ บัตเลอร์ มันเป็นหน้าที่ครับ หน้าที่ที่จะต้องคอยปกป้องทุกคนในตระกูลกันกุล ฉันก็แค่มาเยี่ยมคิมหัน เดี๋ยวคงต้องไปประชุมผู้ถือหุ้นที่กันกุลกรุ๊ปอีก ตอนนี้ที่บริษัทเนี่ยก็ระส่ำระสายไปหมด ตั้งแต่ท่านคชาไม่อยู่ ขอโทษนะ ที่พูดแบบนั้นไป ไม่เป็นไรครับ มันคงต้องเป็นแบบนั้นจริงๆ ผมคงต้องรบกวนคุณอาหน่อยนะครับ ยินดีจ้ะ อีกแล้วหนักมันร้ายจริง
ต้องพักผ่อนนะ รักษาตัวเองให้ดี ถ้าเป็นอะไรไปอีกคนเนี่ยกันกุลกรุ๊ปคงต้องแย่แน่ๆ อืม ไปนะคะ เป็นคนสีสันอาวอร์ดต้องเข้าหยิบดอกกุหลาบไปเพื่อจะไปเด็ดแล้วก็จะฆ่าคือแบบโหดมากอ่ะ ไปกันกุลกรุ๊ป ท่านพักดีครับ ตอนนี้ท่านถึงกันกุลกรุ๊ปแล้วใช่ไหมครับ ทุกบริษัทใช่ไหมเนี่ย ขอโทษทุกท่านที่ให้รอนาน ที่เรียกกรรมการบริษัททุกท่านเข้ามาประชุมแบบเร่งด่วน เพราะอะไรทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้ว เรามีเรื่องที่ต้องจัดการแบบเร่งด่วนที่สุดหลายโครงการ ท่านคชาเพิ่งจะเสียชีวิตไป เราควรให้เกียรติท่านก่อนดีกว่าไหมครับดร.ท่านพักดี และทุกท่าน คงเห็นผลตอบรับจากตลาดหลักทรัพย์เมื่อเช้านี้แล้ว หลักทรัพย์ของเราทั้งหมด ดิ่งลงเป็นประวัติการณ์และถ้าเราไม่รีบจัดการอะไรเลย มูลค่าหุ้นในกระเป๋าของทุกท่าน จะลดน้อยลงไปทุกวัน และอาจจะไม่มีมูลค่าอะไรเหลืออยู่เลย เมื่อถึงตอนนั้น ดิฉันเกรงว่าต่อให้มีท่านคชาอีกสัก10 คน ก็ไม่สามารถที่จะยื้อวิกฤตของบริษัทครั้งนี้ได้ เวอร์มาก ต่อให้เราต้องเร่งจัดการยังไง เราก็ควรจะแต่งตั้งประธานคนใหม่ จากกรรมการทุกคนก่อนดีกว่าไหมครับ ทุกท่านก็อยู่ที่นี่แล้วดิคะ ดิฉันคิดว่าเราดำเนินการได้เลย มันควรกำหนดผ่านเป็นวาระดีกว่าไหมครับดร.วาระกำหนดจากคน และดิฉันคิดว่าเราจัดการกันวันนี้ได้เลย ถ้าทุกท่านเห็นด้วย รบกวนยกมือขึ้นโหวตค่ะ เดี๋ยวก่อนนี่มันเป็นบมจหรือเปล่าหรือบจถ้าเป็นบมจมันต้องเป็นวาระการประชุมนะประกาศสู่ตลาดก่อน แจ้งตลาดด้วย อะไรของเธอ ใหญ่โตขนาดนี้กันกุลกรุ๊ปโหวตกันอย่างขายขนม เสียงข้างมากกำหนดให้วาระเร่งด่วนได้เลยค่ะ ดีค่ะ ดิฉันชอบทำงานกับคณะที่ทำงานไว คล่องตัวดี ดิฉัน ผู้ถือหุ้นการกุลกรุ๊ป 25% ขอใช้สิทธิ์เป็นประธานบริษัทแทนประธานคนเก่าที่หมดวาระไปแล้ว จากการเสียชีวิต แต่ลูกชายคนโตของท่าน คุณวสันต์กันกุลก็ถือเท่ากับดร.นะครับ คุณเรนอยู่ที่ไหนล่ะคะ ถ้าคุณเรนไม่ออกมาใช้สิทธิ์ ดิฉันขอใช้สิทธิ์แทนทันทีค่ะ แต่ว่ายังมีคุณคิมหันอีกท่านนะครับ คิมหันไม่ได้ถูกแต่งตั้งจากคุณคชา ประธานคนเก่า และถ้าไม่มีอะไรแล้ว ดิฉันขอเริ่มวาระที่ 1 ของการประชุมค่ะ ถ้าการผ่าตัดไม่สำเร็จ ผมจะลืมความทรงจำบางอย่างไปไหมครับหมอ เช่นยังไงคะ ความทรงจำในวัยเด็ก ถ้าจะตอบตรงๆ หมอก็ต้องบอกว่า มีโอกาสที่จะสูญเสียความทรงจำบางส่วนไปได้ แต่จะเป็นส่วนไหนหรือช่วงไหน หมอเองก็ตอบไม่ได้นะคะ สำหรับบางคน ความทรงจำก็แค่อดีต แต่สำหรับผม มันไม่ใช่นะครับหมอ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนไข้เองนะคะ น
นี่มันงูพิษชัดๆกาดไม่เลิกหัวงอกหัวดำเลย มันคงเห็นว่าท่านกระชาและผมเป็นหญิงสิ้นบุญไปแล้วหนำซ้ำคุณวสันต์ก็ยังหายสาบสูญไปอีก ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือมันจะทำอะไรกับบริษัทก็ได้ ลงมือเร็วกว่าที่เราคิดนะครับ กว่าจะจัดการเรื่องพินัยกรรมเรียบร้อยก็คงต้องอีกเกือบเดือน ตอนนั้นการกูลกรุ๊ปก็คงจะโดนสูบจนเหลือแต่กระดูกแล้วนะคุณคิมหันน่าจะรวมหุ้นกับคุณกระชาและคุณวสันต์ได้เกิน 51%ก็คงต้องรอให้คุณคิมหันกลับมาจัดการให้ทัน อันนี้ไม่เป็นเรื่องในตระกูล คุณสันติน่าจะรู้ดีกว่าผมนะ เอารถมารอรับเลย ฉันจะไปโรงพยาบาล จะได้จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย มันร้ายจริง แกต้องจัดการตอนนี้และเดี๋ยวนี้เลย ไม่พ่อต้องรีบขนาดนั้นครับ คุณหนูรอกำลังตกอยู่ในอันตราย อะไรทำให้พ่อมั่นใจขนาดนั้นครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ มีครับ ๆ เลิศมากพาหนีได้ฮอเลยจ้า รีบไปกันเลยครับคุณชินถึงเวลาแล้วครับ ครับเชิญครับ เรนกับพายุจะออกไปตามหาไม่ใช่ คิมกับพายุจะไปตามหาที่เรนเอง เราต้องตัดสัญญาณทุกอย่างตรงนี้แล้วนะครับคุณหนู ฉันก็จะไม่รู้สิว่าทิพย์ไปไหนอ่ะ ครับ ขอบคุณครับ โอ้ยน่าจะพิมพ์ทิ้งไว้ก่อนเนาะ อะไรของเขาอีกเนี่ย ไม่มีสัญญาณเหรอ เขาเซ็นสัญญาซื้อขายเรียบร้อยแล้วเป็นเจ้าของแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเซฟเฮาส์สิ่งดีเนาะที่ต้องมาหลบซ่อนที่นี่ พ
ที่นี่เป็นที่สุดท้าย ที่คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็พี่เรนมาที่นี่ใช่ไหมครับ ใช่ครับ พี่พายุครับ ที่ผมต้องมาอยู่ที่นี่ ก็เพราะคุณอาสันติ กับพี่พายุ คิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุใช่ไหมครับ ครับ พี่จะบอกผมได้หรือยังครับ ว่าใคร คุณคิมอยู่ที่นี่ก่อน ที่นี่เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคุณคิมนะครับ แต่ดูเหมือนที่นี่จะไม่มีใครอยู่เลยนะครับ ครับ มีแค่คุณคิมกับผมครับ ไม่มีใครอยู่แต่ไฟเปิดไว้ตลอดฉันงงมาก ใครมาเปิดไฟให้ก่อน คุณคิมจะให้ผมไปส่งที่ห้องพักเลยไหมครับ เดี๋ยว ผมขออยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับ พี่ไปพักก่อนได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวผมขอเข้าครัวก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ขอโทษครับ ผมเข้าผิดห้องอ๋อคุณ ฉันดร.สู่ขวัญ เราเจอกันแล้วนี่ เธอไม่ได้มาผิดห้องหรอก เธอมาผิดเวลาต่างหาก หมายความว่ายังไงครับ คิมหันเขาออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว อ้าวเหรอครับ นิดเธอไม่รู้เหรอ จะหลอกถามอย่าง แปล นี้ กนะ คนที่จะเข้าถึงเขาเนี่ย จะต้องเป็นคนที่ privilege จริงๆ ซึ่งเธอก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้น สันสู้ แต่เธอ สิ กลั ลู บ ก ไม่รู้ว่าคิมหันหายไปไหน ครับ พอดีผมติดต่อเขาไม่ได้นะครับ ผมเดาว่าคุณเองก็คงเหมือนกัน ตราบใดที่คุณยังเรียกเขาว่าคิมหันเนี่ย ก็คงไม่ privilege เท่าไหร่หรอกนะครับ สู้มากสันดีมากลูก ฉลาดดิ เออ พ่อหนุ่มน้อย มันต้องเจออย่างนี้ ผมไม่ถือว่าเป็นคำชมนะครับ ปีกกระเป๋าจะแตกเลยเมื่อกี้ ขอโทษนะคะ คิดว่าไม่มีคนอยู่ค่ะ ถ้าเธอติดต่อเขาได้ หรือเขาติดต่อเธอ
ก็โทรหาฉันละกัน คุยกับเธอเนี่ยสนุกดีนะ เอาไว้เรามาคุยกันใหม่ ตอนที่เจอคิมหันก็แล้วกันนะ ครับ เธออย่าร้ายออกขนาดนี้สิเขารู้หมดว่าเธอเป็นคนไม่ดี ตอนแรกมอบรางวัลให้แล้วนะ ตอนหลังนี่หลุดหมดเลยนะ หวังว่าคุณคิมจะทานได้นะครับ ขอบคุณครับ แล้วของพี่พายุล่ะครับ ผมยังไม่หิวนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเองครับ พี่ก็รู้ว่า ผมไม่ชอบทานข้าวคนเดียว คราวหน้า ผมรบกวนพี่พายุจัดมา2 ที่นะครับ แต่นะครับพี่ ถือว่าผมขอ อย่าให้ผมต้องอยู่คนเดียวไปมากกว่านี้เลยนะครับ โอ้เล่นดีมากเลยอะ ครับ เล่นแบบ ขอบคุณครับ แข็งนอกแต่อ่อนใน เก็บปัดฝุ่นให้หมดซะก่อน ฉันขอย้ำว่าฝุ่นทุกเม็ดของตระกูลกันกุล มีเพื่อนของคุณหนูรองมาตามหาที่นี่ ซึ่งพ่อยังแยกไม่ออกว่าจุดประสงค์แต่ละคนน่ะต้องการอะไร คุณหนูรอง นิวเราต้องใช้มันด้วยเหรอครับ นายหายไปอยู่ที่ไหนของนายนะ รู้ไหม คนอื่นเขาเป็นห่วง โอเคครับผมในไซส์สตอรี่มันเป็นเรื่องของว่าตอนที่เขาตัดฉากมาที่เหมือนกับว่าเป็นตัวซันเขาอยู่นอนอยู่หน้าตู้เย็นนะฮะที่แบบแอปเปิลกระจุยกระจายตู้เย็นเปิดไว้อะไรเงี้ยก็คือเป็นฉากที่เหมือนกับว่าจังหวะเดียวกับที่ตัวคิมเขาต้องตัดสัญญาณพอดีแล้วเหมือนว่าตัวซันเขาก็แบบเจ็บหัวใจขึ้นมาพอดี ไม่แน่เขาอาจจะลิงก์กันหรือเปล่าหมายความว่าการตัดสัญญาณเป็นเหมือนกับว่าการแบบตัดขาดกันอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับแยกกันก็เลยทำให้เกิดแพนิคหัวใจขึ้นมาแต่ก็ยังงงกับอาการของซันจริงๆฉันยังงงถึง EP นี้คือถ่ายมา13 EP ก็ยังมีความงงอยู่ว่าอาการของซันเนี่ยจริงๆเหมือนกับว่าต้องทานยาหรือต้องทานอะไรเนาะถึงจะหายได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆถ้าสมมติเกิดอาการขึ้นมาแล้วเผลอหลับไปหรือแบบเผลอสลบไปเงี้ยก็หายได้เหมือนกันเนาะก็ฟื้นได้อะไรเงี้ยตั้งแต่ตอน EP 1แล้วอย่างเงี้ยก็งงอยู่ว่าตกลงเนี่ยแบบทางเทคนิคมันเป็นยังไงเนาะว่าอาการนี้ตกลงมันต้องเป็นยังไงกันแน่โอเคนี่ช่างมันก่อนนะครับผมEP นี้พูดแบบว่าจริงๆมันคือการที่เหมือนกับว่าเขากำลังปูเรื่องไปสู่พาร์ทสุดท้ายนะครับคิดว่าเราจะเห็นโทนแรกเป็นความโรแมนติกเนาะเป็นความหวานเนาะความแบบอบอุ่นเนาะครึ่งหลังนี่คือเป็นแอคชั่นนะครับบูรังผ่านเรื่องนี้เขาจะเอาทุกอารมณ์มาจริงๆนะฮะก็อันนี้เป็นการเปิดพาร์ทแอคชั่นนะครับผมโดยการที่ว่าสู่ขวัญเนี่ยเขาเป็นทางงูพิษอยู่แล้วตอนแรกเราก็มอบรางวัลให้เขานะครับไม่ว่าจะเป็นนัตราชนะครับสุพรรณหงษ์นะฮะมอบเขาหมดเลยหลังๆเริ่มหลุดเริ่มมีอาการแบบว่ามีความเป็นตัวร้ายออกมานะครับให้เห็นนะฮะเลยเจอน้องซันของเราจัดเข้าไปนะครับปากจ่อมาเจอเล่นกลับนะครับผมอึ้งไปเลยนะครับมีเกือบจะเอากระเป๋าฟันหน้าซันดีว่านางพยาบาลมาก่อนเกือบไปแล้วลูกฉันเกือบโดนฟาดทีนี้ก็เราจะเห็นว่าด็อกเตอร์ก็คือจุดประสงค์ทั้งหมดเรารู้อยู่แล้วแหละด็อกเตอร์เป็นคนไม่ดีก็คือต้องการคุบบริษัทนะครับผมแต่ก็จะมีความมิสเออร์เรอร์อยู่เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพูดเรื่องเออร์เรอร์ไว้ตอนสุดท้ายแล้วกันนะฮะว่า EP นี้มันมีอะไรที่รู้สึกว่ามันเออร์เรอร์บ้างนะฮะแต่ที่แน่ๆคือนี่แหละจุดประสงค์ของดร.สุขวัญคือต้องการทำลายตระกูลนี้ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ต้องการที่จะเหมือนกับว่ายึดครองคุบบริษัทขึ้นมาเลยแล้วก็ตั้งตัวเองเป็น CEO คนใหม่นะครับเพราะฉะนั้นแม้จะมีคิมหันเหลืออยู่ก็ไม่ได้ทุกคนต้องตายหมดเพราะว่าคิมหันเนี่ยมีส่วนที่จะรับมรดกของพ่อแล้วก็พี่ชายลงมาเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นก็จะมีสิทธิ์เสียงเยอะสุดในบริษัทเหมือนกันการที่ตัวเองจะยึดทั้งบริษัทได้ต้องฆ่าทั้งตระกูลเพื่อให้มันเหมือนกับเป็นศูนย์ยากาศนะครับผมไม่มีหุ้นไม่รู้จะไปยังไงต่ออะไรเงี้ยแล้วตัวเองจะได้ยึดครองบริษัทแล้วก็สูบเงินจากบริษัทไปเป็นเข้ากระเป๋าตัวเองอันนี้จะเป็นแผนของนางนะไม่รู้ว่า
คิดแบบนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไงต่อนะฮะก็เลยหวังที่จะแบบว่าฆ่าเรียบร้อยแล้วก็ต้องการจะมาดูว่าคิมหันเป็นยังไงแล้วก็มุ่งร้ายต่อคิมหันต่ออะไรเงี้ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมในช่วงที่เหมือนกับตอนที่มาหาคิมหันเนาะมันเหมือนกับแสดงเจตนาเหมือนหวังดีแหละแต่มันจะเริ่มมีความแบบเขาเขียนบทให้มันมีความหลุดนิดนึงให้เราสึกว่าเฮ้ยคำพูดมันไม่ใช่คำหวังดีแล้วคนทั่วไปก็จับได้ว่านี่มันแบบอะไรวะมาพูดแต่เรื่องมรดกพูดแต่เรื่องของสมบัติเรื่องของการแบ่งสมบัติการบริหารทางที่เป็นคนสำคัญควรจะรู้สึกเสียใจรู้สึกนู่นนี่นั่นมากกว่าสิแต่คุณเป็นใครลืมไปเพราะคุณไม่ใช่ privilege คุณก็เลยไม่ได้เห็นความสำคัญของครอบครัวนี้เพราะคุณเป็นคนที่จะมาคุบตระกูลเขาเลยแบบเนี้ยถ้าทำให้บัตเลอร์สันติเขาสงสัยอะไรอย่างเงี้ยก็มีความสงสัยว่าตกลงคนนี้เป็นใครมีการไปสืบดูว่าตั๋วเครื่องบินเป็นยังไงมีการจองเหมือนกันกลับมาแต่ทำไมถึงกลับมาก่อนอะไรเงี้ยคงไปสืบจนถึงรู้ว่าโรงแรมจองไว้หรือเปล่าแล้วไม่ยอมเข้าพักถึงสงสัยตัวของด็อกเตอร์นะครับผมขณะเดียวกันด็อกเตอร์เนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าคนคือตอนที่ไปเฮลิคอปเตอร์มี5คนเนาะมีพ่อแม่มีคนขับเฮลิคอปเตอร์2คนมีเรนเนาะตามข่าวบอกตาย3เนาะคนขับอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ร้ายน่าจะรอดนะคิดว่านะแล้วเรนก็น่าจะรอดอาจจะกระโดดไปในน้ำตกนะครับ2คนกระโดดพร้อมกันคิดว่าตอนที่เขาทำให้เครื่องบินตกเนี่ยน่าจะตกใกล้น้ำตกแล้วเรนก็เป็นคนที่กระโดดไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยแต่เราไม่แน่ใจว่า2คนรอดหรือเปล่าแต่เข้าใจว่าสู่ขวัญก็คงติดต่อคนนี้ที่เป็นผู้ร้ายไม่ได้เหมือนกันก็เลยเหมือนกับว่าไม่สามารถรู้ได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ฝั่งนั้นเป็นยังไงและเรนเป็นยังไงก็ได้แต่คาดหวังว่าเรนจะไม่รอดอะไรเงี้ยเพราะแผนมันผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยหายที่คิมแผนก็ผิดพลาดเหมือนกันคิมรอดแต่คิมก็มาพร้อมกับอาการที่มีเลือดกดทับในสมองก็คนเขียนบทก็ช่างเขียนให้มันดูดราม่าขึ้นไปอีกมีความเป็นละครขึ้นไปอีกนะครับผมก็เรื่องของสมองเนี่ยก็ต้องเลือกว่าจะผ่าตัดหรือเปล่าถ้าผ่าตัดเนี่ยก็มีสิทธิ์ทำให้ความทรงจำสูญเสียไปได้ซึ่งเขาก็ตะปูมาต่อตั้งแต่ต้นแล้วเนาะว่าความทรงจำของคิมมันสำคัญมากเขายิ่งความทรงจำในวัยเด็กที่เขามีต่อตัวซันน่ะมันแบบสำคัญกับเขามากๆและในเวลาที่เขาไม่เหลือใครเขาโดดเดี่ยวมากๆเนี่ยพ่อแม่ไม่อยู่แล้วพี่เรนไม่อยู่แล้วอะความสำคัญของความทรงจำมันคือแบบเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเขาเอาไว้มันทำให้ตัวเขาแบบไม่กล้าเสียความทรงจำนั้นไปเลยเลือกที่ยังไม่ผ่าตัดแต่เราไม่รู้ว่า side effect ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าไม่ผ่าตัดมันจะมีผลต่อการคิดอาการปวดหัวอะไรต่างหรือเปล่าเดี๋ยวคงจะมี side effect ออกมาในอีก EP ต่อไปอะไรเงี้ยแต่มันทำให้เห็นว่าตัวละครมันให้ความสำคัญกับความทรงจำมากเพราะตอนนี้มันเดียวดายมากมันโดดเดี่ยวมากแล้วชอบที่เขาเล่นมุกแบบนี้นะคือตัวละครคนนี้เป็นตัวละครที่ตัวเขาโดดเดี่ยวมาตลอดทำตัวอยู่คนเดียวมาตลอดอยู่คนเดียวได้ไม่ได้แค่ใครฉันไม่ต้องมีเพื่อนก็ได้นะครับผมแต่ในวันที่เขาไม่เหลือใครเลยมันคือเขากลับรู้สึกโดดเดี่ยวจริงๆทั้งที่ไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวมาก่อนมันทำให้เห็นว่านี่คือความขัดแย้งในความรู้สึกของตัวละครเนาะคนหนึ่งบางครั้งมันไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเพราะอะไรเพราะรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นจุดเซฟพอยต์ของเขาทุกอย่างมันเป็นจุดปลอดภัยของเขาทุกอย่างมันเป็นของตายของเขามันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่คนเดียวได้เขาไม่ต้องแคร์ใครแต่ไอความเป็นของตายนี่แหละเราจะรู้ว่าเราจะรู้ว่ามันสำคัญก็ต่อเมื่อเราขาดมันไปเขาได้รู้ว่าพอเขาขาดไปทั้งพ่อแม่พี่ชายเขาถึงรู้ว่า3สิ่งนี้มันสำคัญมากแล้วตอนนี้เขาเหมือนไม่เหลือใครและสิ่งที่เขามีอยู่ตอนนี้อย่างเดียวก็คือซันมันทำให้เขาต้องสุดแบบโอ้โหกอดซันมากตอนที่ซันเข้ามาหาเขาแล้วเขากอดซันแบบร้องไห้ด้วยเขารู้สึกคือมันคือคนที่เขารู้สึกเป็นเซฟโซนสุดท้ายของเขาแล้วแล้วเขาพร้อมที่จะร้องไห้ได้เป็นคนที่เขาไว้ใจที่สุดแล้วเขาอยากจะบางทีมันไม่ใช่ความไว้ใจนะจริงๆบัลเลอร์สันติหรือพี่พายุเขาก็ไว้ใจแต่มันคือคนที่เขาพร้อมจะเปิดเผยด้านอ่อนแอของตัวเองออกมาได้นอกจากพ่อแม่และพี่ชายเขาอะไรเงี้ยเพราะเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้แต่ตอนที่เขาคุยกับตัวของพายุตอนที่มาถึงที่บ้านที่เซฟเฮาส์ตอนที่พี่พายุเอาอาหารมาให้เขาเหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลานะแต่เขาก็ไม่กล้าจะร้องไห้ต่อพี่พายุหรือแม้แต่เพื่อนๆเขาไม่กล้าจะร้องไห้ออกไปต้องคอยเช็ดน้ำตาเขาพยายามจะใช้เสียงที่แบบดูปกติที่สุดกับพี่พายุแต่จริงๆข้างในมันแบบโอ้โหไม่เหลืออะไรแล้วมันสลายมากมันพร้อมจะร้องไห้ตลอดเวลาเพราะเขาเหงามากเขาโดดเดี่ยวมากแต่เขาต้องเก็บมันไว้ผมรู้สึกคือตัวละครมันคงเป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นซันเลยโคตรสำคัญกับเขามากๆเรารู้สึกว่าชอบที่เขาเขียนบทแบบนี้ให้มันดูมีการคอนทราสต์ของตัวละครให้ตัวละครมันรู้สึกว่าได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของคนที่จากไปอะไรแบบเนี้ยเราว่าตรงเนี้ยมันน่าสนใจมากๆแล้วอีกอย่างนึงคือตัวซันเองก็เหมือนกันในขณะที่ซันเขารู้สึกว่าเขาก็เป็นที่พึ่งของคิมได้ในเวลานี้เหมือนกันเขาก็มาหาเนาะขณะที่เพื่อนๆคนอื่นมันดูแบบแต่ละคนก็มาด้วยแบบว่าจุดประสงค์ความเป็นห่วงแตกต่างกันเนาะแล้วชอบที่ EP ต่อไปเหมือนกับว่าเพื่อนๆมาหาคิมที่บ้านเนาะแล้วบัลเลอร์สันติก็แบบว่าเหมือนตัวอย่างบอกว่าผมไม่แน่ใจว่าใครมีจุดประสงค์อะไรบ้างแต่ละคนจุดประสงค์ไม่เหมือนกันอยากรู้เหมือนกันว่า
เขาจะมีใครบอกไหมว่าซันจุดประสงค์คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะส่วนชุนก็จะมาหาเรนแหละก็มีฉากที่เขาต้องคุยกับพายุเนาะพายุก็จะเหมือนกับมีการบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าพี่เรนต้องปลอดภัยแล้วเดี๋ยวถ้าพี่เรนเป็นอะไรจะบอกชุนนะแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ของสองตัวละครนี้คือชุนมันเห็นว่าพี่เรนรักกับพายุอะแล้วพายุก็รู้ว่าชุนคือคนที่เหมือนกับพยายามจะชอบพี่เรนอะคือความสัมพันธ์ของเหมือนแบบนึกออกปะคนที่ชอบเรนเหมือนกันแต่มาคุยกันนะมันเหมือนกับแบบมันมีความแบบหนักปากมันหนักอยู่นะที่จะพูดอะไรออกไปแต่ตอนนี้สถานการณ์มันเป็นสถานการณ์เดียวกันคือทั้งสองคนเป็นห่วงคนเดียวกันอ่ะมันเลยเหมือนกับต่างคนก็ต่างแชร์ริ่งพื้นที่ความเสียใจหรือพื้นที่เหมือนกับว่าความหวังด้วยกันอะไรเงี้ยก็ตรงกิมมิคตรงนี้ก็ชอบน่ารักดีมันชอบที่ใบบัวเข้ามาใบบัวจะไม่สนใจพายุเลยใบบัวสนใจคิมนะครับจะไม่มีความแบบว่าโฟกัสที่แบบใบบัวเจอกับพายุอะไรแบบนี้เลยไม่มีนะครับผมแล้วก็เรื่องนี้ก็เทน้ำหนัก EP นี้ไปที่ดร.สู่ขวัญให้เห็นความร้ายของเขากุหลาบเป็นกิมมิคของเขาทุกๆครั้งที่เขาจะมีการฆ่าเขาจะเอากุหลาบไปด้วยนะครับผมแล้วกุหลาบเป็นกิมมิคของทั้งความรักและความเหมือนกับโดดเดี่ยวอ่ะเขาเหมือนกับเขาหยิบกุหลาบมามันเป็นตัวแทนของความโดดเดี่ยวและการที่กรีบกุหลาบทิ้งอ่ะมันคือความแบบเด็ดทิ้งอ่ะทำลายทิ้งอ่ะสำหรับเขานะในยะสำหรับผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาโหดมากๆอ่ะน่ากลัวมากคือเลือดเย็นมากอ่ะอันนี้คือความแบบน่ากลัวที่เขาฉายเห็นว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้มันน่ากลัวขนาดไหนแล้วก็ทำอะไรได้ยิ่งใส่สีเขียวสดมาตัดกับดอกกุหลาบยิ่งทำให้เห็นแบบไวเปอร์มากๆไวเปอร์คือเหมือนกับแบบดูเป็นนางอสรพิษมากๆการแบบโคลสติ้งหรือเสื้อผ้ามันบอกไปทางนั้นด้วยอะไรเงี้ยส่วนจุดเออร์เรอร์นิดนึงนะครับที่อยากจะพูดก็คือมันมีหลายๆมุมเนาะในมุมของเราเป็นแบบทำธุรกิจแล้วก็มีเหมือนกับว่ามองว่าเราเป็นแบบคนที่ดูแลลูกค้ารายใหญ่แบบนี้เป็นปกตินะการที่บอกว่าการกุลกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกคือมันก็น่าจะเป็นบมจ.ไหมมีวาระประชุมอะไรเงี้ยไม่น่าจะเป็นแค่บริษัทจำกัดทั่วไปเนาะมันก็ว่าการจะโหวตสิทธิ์โหวตเสียงเนี่ยปกติถ้าเป็นบมจ.แล้วกันนะเป็นมหาชนนะมันจะต้องมีการรายงานตลาดนู่นนี่นั่นก่อนนะครับเพราะว่าเขาบอกหุ้นในตลาดตกเนาะเราก็คิดว่าเขาต้องเป็นมหาชนเนาะเขาเป็นมหาชนเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือการจะประชุมเป็นวาระด่วนแบบนี้มันทำได้ยากมากนะครับผมยิ่งสถานการณ์ล่อแหลมแบบนี้ด้วยแล้วประชุมวาระด่วนมันจะต้องมีการแจ้งตลาดก่อนอะไรแบบนี้ซึ่งสิ่งที่ดร.สุขวัญทำจริงๆมันผิดตามกฎระเบียบของตลาดหลักทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะฮะมันก็มีความผิดอยู่แล้วก็แบบอยู่ดีก็มาโหวตกันเลยแบบนี้ซึ่งมันก็ไม่ค่อย make sense ตรงนี้เท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วก็จริงๆแล้วเวลามันเกิด dead air อะไรแบบนี้ขึ้นมาหรือมีการตายเกิดขึ้นเลยแบบนี้หุ้นตกก็จริงนะครับผมแต่ธุรกิจมันจะแบบสิ่งที่ดร.สุขวัญขู่มันเป็นความขู่ที่ค่อนข้างโอเวอร์เนาะว่าหุ้นจะตกบริษัทต้องแย่แน่ๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยราคาหุ้นไม่มีผลต่อบริษัทนะครับไม่มีผลต่อแค่ความเชื่อมั่นของบริษัทนะครับคือถ้าสมมติว่าหุ้นส่วนใหญ่มันยังอยู่กับในมือของคนที่เป็นแบบกรรมการแล้วหุ้นส่วนน้อยมันอยู่แค่ในมือของผู้ถือหุ้นเธอดูนะกรรมการพ่อ25เรน25คิมไม่รู้เท่าไหร่หรอกรวมๆกันมากกว่า50ดร.สู่ขวัญ25นี่เกือบ80เลยนะครับ80เท่ากับมีผู้ถือหุ้นส่วนน้อยอยู่ 20% กรรมการที่นั่งอยู่ในนี้อาจจะคนละ 1% นะครับ1 2 3 4 5คนก็ 5% มีอยู่อีก 15% นะครับ 15% เนี่ยคือผู้ถือหุ้นส่วนน้อยคือพวกเราประชาชนเข้าไปถือ 15% งั้นราคาหุ้นมันจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงก็คือพวกเราเนี่ยแหละเพราะกรรมการคนใหญ่ๆเขายังไม่ขายเลยถูกปะมันหุ้นส่วน 15% มันก็ขึ้นลงตามที่พวกเราต้องการขายพวกเราการซื้ออยู่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นการที่ราคาหุ้นตกไปจนแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมันไม่ได้มีผลต่อบัญชีของบริษัทเลยนะครับบัญชีบริษัทไม่กระเทือนเลยนะครับความเชื่อมั่นของผู้ถือหุ้นก็ไม่ได้กระเทือนเลยมากเพราะผู้ถือหุ้นแค่ 15% นอกจากบอกว่าผู้ถือหุ้นแบบคนที่แบบอยู่ในตลาดประมาณแบบ 50% อย่างเงี้ยอาจจะกระทบต่อความเชื่อมั่นแต่นี้แค่ 15% เราว่ามันน้อยมากๆนะครับส่วนนักลงทุนหรือผู้ให้กู้เนี่ยอาจจะกระทบในมุมของว่าถ้าบริษัทนี้กู้ยืมเงินมาจากธนาคารอย่างเงี้ยธนาคารก็จะเริ่มกังวลแล้วว่ากรรมการตายทำไงต่อแต่ถ้ากรรมการคนนี้ไม่ได้เป็นผู้ค้ำประกันใดๆกรรมการก็ไม่กังวลหรอกเพราะว่ากรรมการบริษัทธนาคารจะไม่ค่อยกังวลเพราะธนาคารก็จะมีหลักประกันอื่นๆของบริษัทอยู่แล้วเรารู้สึกว่าการที่ตัวละครอย่างคนที่สำคัญตายไปมันมีช่วงพีเรียดให้จัดการมันไม่ต้องแบบอะไรทันด่วนทันทีเรารู้สึกว่าโอเคเรื่องมันดูแต่มันว่าเป็นความเป็นละครแหละมันต้องการบีบคั้นให้ด็อกเตอร์คนเนี้ยทำทุกอย่างได้แบบโหอย่างรวดเร็วเพื่อจัดการอย่างเงี้ยจริงๆแล้วสำหรับเรารู้สึกว่ามันอาจจะจริงๆในความเป็นจริงแล้วกันนะฮะมันเป็นอย่างเงี้ยจริงๆมันมีช่วงเดดแอร์ได้มันพักได้มันรอได้มันรอพินัยกรรมเรียบร้อยก่อนก็ยังได้นะครับผมความเชื่อมั่นไม่ได้หายไปหุ้นราคาตกไปแต่ถ้าธุรกิจยังอยู่ธุรกิจคุณยังดีอยู่มีคนบริหารเป็นคนอื่นมันอาจจะขาดแค่เหมือนกับว่าคนคาดหวังว่าในอนาคตบริษัทนี้จะไปต่อได้ยังไงหรือเปล่าเมื่อคนที่เก่งที่สุดในบริษัทหายไปอะไรเงี้ยมันจะเป็นแค่แบบนั้นโปรเจกต์จะไปต่อได้ไหมถ้าคนนี้เป็นคีย์แมนหรือว่าคนที่บริหารเนี่ยเป็นคนสำคัญอย่างเงี้ยจะทำยังไงต่ออาจจะต้องการความแก้ไขตรงนั้นซึ่งมันมีเวลาให้คิด
มีเวลาให้ตอบคำถามมันจะไม่ได้แบบโหกระทันด่วนทันทีเพราะว่าโปรเจกต์ทุกอย่างมันก็ทำไปตามระบบของมันที่บริษัทใหญ่ๆขนาดนี้มันมีระบบให้จัดการอยู่แล้วนะครับผมเลยคิดว่าตรงเนี้ยมัน error นิดนึงคือการเขียนบทที่แบบว่าดูจงใจเป็นนิดนึงนะฮะอีกจุดหนึ่งก็คือเหมือนกับerror นิดนึงคือตอนที่ไป safe house เราไม่แน่ใจว่าคือเขาเขาอยู่กัน2 คนเนาะแต่คือบ้านมันเหมือนอาจจะมีการสั่งให้มาเตรียมการก่อนอยู่แล้วเอาของมาใส่ในตู้เย็นหรือจะเอาหรือซื้อของสดมาอยู่ในรถกับอยู่ในรถที่เอามาด้วยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ความรู้สึกคือมันเปิดบ้านมาทุกอย่างดูสว่างสวยมันมีคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยทั้งที่อยู่กัน2 คนอะไรเงี้ยตัวนี้ก็รู้สึกว่ามันก็นิดนึงอ่ะมันรู้สึกว่ามันดูแบบไม่น่าเชื่อนิดนึงอะไรเงี้ยประมาณ2 จุดที่ติงไว้นะครับผมที่เหลือก็โอเคแหละด้วยภาพรวมอะไรต่างๆก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆสุภาพสวยมากอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้โอเคก็ EP นี้พูดเลยนะครับความเด็ดดวงอยู่อันเดียวคือน้องซันเราปากแจ๋วกับคิมไม่พอจัดการเอาความปากแจ๋วนั้นมาจัดการกับคุณดร.สุขวัญเรียบร้อยเลยครับสะใจมากตอนนั้นโอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับว่าเรื่องราวจะเข้มข้นต่อไปยังไงนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter และ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย